ไม่เห็นเลย เดี๋ยวก็มาบูนะตรงนี้มาบูนี่ก็สวยทำสีเลยวะยังไม่ไหวนี่โลไรเดอร์ดูล้อมันเลยปึ่งนึงไม่ชอบผมชอบรถเร็วไม่ต้องเด้งได้ตัวเลยนะรถท่าไหนไปเบอร์ตัวนี้เลยนะเดินไปหาที่ไหนวะหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินตรงนี้ตรงนี้มันมีร้านอาหารไทยอยู่อ่ะกับไปโกอ่ะไปแค่3ไม่เข็ดเองอ่ะจริงๆพี่ซื้อตัวใหม่ไปก็จบๆไปแล้วพี่ผมไม่ได้ฟิลเว้ยขายทิวแล้วก็ซื้อตัวในราคาเท่ากันไหมเหรอตัวใหม่ก็30,000 บาทเนี่ยราคาเท่ากันแต่ว่าใช้งานได้ไม่เท่ากันเลยเด็กเทียมก็หลอกคนละแบบเนี่ยเจ๋งละของก้าวนี่เลย20,000สั่นเลยแม่งทำบ้าฮะดอจSomebody's still in cash right now. Be like, you know what, dude? Somebody has cash right now. Are you serious? Are you? Yeah. How serious are you? Yeah. คิวบาร์น่าจะเยอะนะรถเงี้ยนะ คิวบาร์แม่งลืมพี่ต้นมันพฤหัสพี่ว่างป่ะวะไปเอาเด็ดด้วยกันป่ะไปไหมวะพอดีเพื่อนพ่อปิดมันมาพี่พาเขาไปเที่ยวพี่เสกอะไม่เอาเป็น2 โซนนะเว้ยเอาทาริโอดีกว่าทาริโอเดินวนรอบเดียวจบเลยก็เนี่ยขับไปค่ายExitเนี่ยเป็น10ยาวไปป่ะไอ้ที่มันอยู่ในห้างป่ะในห้างป่ะแล้วรอบเดียวจบเลยนะเว้ยถ้าอยู่ในห้างเนี่ยเอาตรงนั้นไม่เอาแบบเป็นขับไปฟรีเวย์10อีสนะแล้วลงไป10ที่ร้านแอนอยากได้เงี้ย2เนี่ยไอ้ที่อยู่ในห้างเนี่ยนี่สวยแล้วพี่ภาพดีนะบนห้างแล้วก็บนรอบนี้เรียกว่าออนทาริโอมิวส์เป็นเสิร์ฟไหนเนี่ยไอ้เหี้ย62พาร่าเนี่ยเพราะว่าซึกิชูไม่ใช่เบลแอร์พี่เบลแอร์มันมีโพสต์ไงไฟท้ายมัน2 ดวงเราไม่ได้3 ดวงถ้า3 ดวงเป็น